นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะฮะกับการreactionซีรีส์เรื่อง Pit Bep The Series นะครับผม EP ที่5นะฮะเราตามทันแล้วนะครับผมเรา4 EP รวดมาแล้วดู EP 5กันต่อเลยนะฮะ EP 5นี่โอ้โห EP ก่อนนี้จบได้แบบว่าปวดรวดร้าวใจมากเพราะว่าพีทเบฟของเราเนี่ยเขาขับรถไปแล้วรถมันระเบิดขึ้นมาไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำสิ่งนั้นขึ้นมานะครับผมทุกคนมองไปที่เจฟนะครับว่าเจฟเป็นคนทำแต่เราคิดว่าเจฟไม่ได้เป็นคนทำแน่นอนต้องมีใครในกลุ่มนี่แหละที่ทำแต่เป็นใครกันแน่ไม่คิดว่าเป็นเวย์ไม่คิดว่าเป็นเจฟน่าจะเป็นคนที่เราคาดไม่ถึงอาจจะเป็นน้องคนที่อยากจะขับรถชื่อดีนไหมที่เขาอยากจะแบบว่าเป็นคนแบบนักแข่งคนใหม่ก็ได้แต่เขาแบบว่าตัวของอารันไม่ยอมส่งเขาลงแข่งสักทีอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้รอมาดูกันนะครับว่าเรื่องนี้จะเฉลยว่าเป็นใครแล้วจะมีเรื่องอะไรที่เป็นปมอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่าเพราะตอนนี้ปมมันเยอะไปหมดไม่รู้ว่ามันจะคลายปมไหนก่อนนะครับผมโอเคแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทางไอฉีอีนะครับผมแล้วก็ทาง Change Original ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Pit Bep The Series EP ที่5ครับไปเลยพี่แมนนะครับพี่แมนพี่แมนช่วยด้วยครับช่วยด้วยพี่แมนช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยพี่แมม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 โอ้โหน้องเก่งมากอะน้องลุยเข้าไปได้โอ้โหสักตู้อีกสักรอบต้องตู้อีกสักรอบนึงต้องอีกสักตู้นึงไม่ตู้ม
พี่แมมพี่ พี่แมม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 มีแผลว่าน้ำร้อนลวกแผลไฟล พยาว บาล ก เดี๋ยวขอแรงช่วยคนไข้เปลี่ยนเตียงเลยนะครับ เดี๋ยวจะสไลด์บอร์ดออกอีกซ้ายนะครับ นับ1 2 3ครับคนนี้หนึ่งนะครับคนไข้ครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับ พี่เบมเป็นไงบ้างครับพี่ ไอ้เบมเป็นไงบ้างวะ เดี๋ยวผมช่วย ยังเจ็บตรงไหนอยู่เปล่า ผมชนขนาดนั้นไม่เจ็บก็บ้าแล้ว ปากดีแบบนี้กูค่อยสบายใจหน่อย พี่รันจบเลสใครเข้าที่ 1 จะมีใคร ก็ไอคิมมาดิ ผมขอโทษนะพี่แต่พี่ไม่ต้องห่วงหรอกผมเอาคืนให้ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะดิไอเบฟ แล้วพี่จะทำให้มันยากทำไมอะ ก็มันไม่ใช่ว่ามึงถอดเฟือกแล้วมึงจะเดินในปกติปะวะ มึงต้องทำกายภาพอีก อืม แล้วกูว่า การแข่งก็จะไม่เหมือนเดิม มึงน่าต้องพักยาวอะตลอดซีซั่นเนี้ย ฮะทั้งซีซั่นมึงบ้าเปล่ากูพักใครจะแข่งวะ ก็ไอเวไง มึงไม่ไว้ใจมันเหรอ มันไม่ใช่ไม่ไว้ใจพี่ คือทีมเรามี 1มันมี2อะไอเวมันจะรอดได้ไงอะคือถ้ามีผมอะผมยังพอประกบให้ไปได้อะแล้วไอเวก็นำอะผมว่าเกมนี้เวิร์กกว่า กูว่ามึงอย่าเพิ่งมาห่วงเรื่องแข่งอะไรตอนนี้เลย ยังไงร่างกายมึงก็สำคัญที่สุด ถ้ามึงฝืนใช้ร่างกายตัวเองตอนที่ยังไม่พร้อมอ่ะ มันจะยิ่งแย่กว่าเดิมนะเว้ย พี่เบฟทานข้าวหรือยังครับ ไม่อยากคุยด้วยงอนอยู่ คือถ้ามึงฝืนไปตอนนี้แล้วเกิดขามึงใช้ได้ไม่เหมือนเดิมมันทำไงวะ มันไม่คุ้มกันหรอก ซีซั่นหน้าก็ยังมีเว้ยต้องพักก่อนเถอะ เชื่อกู กินข้าว อุ้ย ทานวะ สงสารน้องอ่ะ เฮ้ยกูว่ามึงพักผ่อนก่อนเถอะ มึงเป็นอัลฟาไม่ใช่เหรอ ร่างกายมึงอาจจะฟื้นฟูเร็วกว่าคนอื่นก็ได้นะ แล้วถ้ามึงดีขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ ค่อยมาคุยเรื่องลงแข่งกับกูใหม่ อยากให้น้องลงแข่งแทน นะ หยุดออกไป ออกไป ผมจะไปก็ต่อเมื่อพี่โอเคแล้ว กูโอเคไม่โอเคไม่เกี่ยวมึงปะ มันจะไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะ แค่ผมเห็นพี่ในสนามอ่ะ ผมก็เป็นห่วงแทบแย่แล้ว พูดถึงเรื่องนั้นก็ดีนะเว้ย กูยังไม่เอาเรื่องมึงเลย คิดได้ไงวะ รถกูคว่ำแค่นั้นน่ะ กูโอเคเว้ย รถก็มีเซฟตี้ ชุดกันไฟก็มี แต่มึงวิ่งตัวเปล่าลงไปแบบนั้นนะมึงบ้าเปล่า ก็ผมแคร์พี่ไง ตอนนั้นผมคิดแค่ว่า ผมเป็นห่วงพี่อ่ะ มึงก็อย่าทำแบบนั้นอีกแล้วกัน เนี่ยเราเป็นคนใจอ่อน ทำไมอ่ะ พี่เป็นห่วงผมเหรอ ไม่ใช่ มันดูโง่
ออกไปปะอยากนอน ไม่ต้อง ออกไป ออกไป นี่ถ้าไอ้เบบมันหายทันจริงๆ พี่ก็จะให้มันแข่งเหรอ มึงจะบ้าเหรอ ถึงมันจะเป็นอัลฟาก็จริง แต่เจออุบัติเหตุหนักขนาดเนี้ยกูไม่คิดว่ามันจะหายทันลงแข่งซีซั่นนี้หรอก เรื่องที่เครียดแบบนี้ทำไมต้องเกิดกับทีมเราด้วยวะ เอานะ ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก แล้วนี่พี่คิดจริงๆเหรอว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่อุบัติเหตุอะ มึงหมายความว่าไงวะ เขาไล่เราออกไปแล้วก็มาหาเขาตอนนอน จังหลับ ดูเขาหน่อยว่าเขาดูแลดีแค่ไหน วันที่ได้ดูแลใครและได้ทำเพื่อใครเพิ่งรู้การได้ให้ไปทำให้ฉันได้รำมามีคนที่รอและมีคนให้รอแบบนี้ที่เคยตามหาดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอคนเดียวที่ทำให้ได้เจอความสวยงามที่เคยต้องการที่ฉันไม่เคยได้เจอใครดีใจที่วันนี้ โอ้ยพี่เขาเขินตัวแตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เธอเปลี่ยนทุกวันของฉันเลยเป็นเพราะเธอเป็นเพราะเธอฉันได้เจอกับฉัน เดานี่มันชาริอัตชัดปากแข็งใจอ่อน ผัดหน้าวินเนอร์ก็ได้แชมป์แล้วเว้ย แน่นอนอยู่แล้วเว้ยชนเว้ย ฉลองดูหน้าเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ให้ตัวทำบรรยากาศเสียมาอีกแล้วอะ กูบอกมึงเลยใช่ไหมว่ากูไม่อยากชนะด้วยวิธีนี้ กูบอกมึงกี่รอบแล้วเพื่อนฟังบ้างดิวะฮะกูบอกมึงกี่รอบแล้ว ที่เบฟลดความมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู แล้วกูก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนทำถ้ากูรู้นะ กูจะกราบไม่งามๆเลย แล้วกูจะฝากบอกคนที่ทำเลยว่ารอบหน้ากูขอหนักกว่านี้หน่อยอะ แล้วนอกจากมึงอ่ะยังมีใครอีกวะ ที่เกลียดเบฟได้ขนาดนั้นอ่ะ คนปากนี่อย่างไม่ใช่ใครก็เกลียดปะถ้ามึงเก่งนักอะมึงก็ไปถามมันเองดิ กูเผลอๆนะ คนในทีมแม่งเองต่างหากที่เป็นคนทำเรื่องเนี้ยเลิกมายุ่งกับกูดิ ไอ้เจมมึงทำอะไรกับรถของไอ้เบบอะ ผมเปล่า ผมไม่ได้ทำอะไร คนอื่นเขาก็เห็นกันทั้งสนาม ว่าที่ไอ้เบบรถคว่ำเนี่ยเพราะรถมีปัญหา ไม่ได้มีอะไรมาชน แล้วคนที่เข้าถึงรถของไอ้เบบได้เนี่ยในทีมก็มีอยู่แค่ไม่กี่คนปะ
แล้วทำไมต้องเป็นผม ทีมช่างคนอื่นก็มีเยอะแยะ ก็เพราะมึงเข้ามาทีหลังแล้วน่าสงสัยที่สุดไง ผมว่าพี่น่าจะคติมากไปหน่อยนะครับ ถ้าพี่คิดว่าคนที่เข้าใกล้รถพี่เบฟคือคนที่มีสิทธิ์จะทำให้รถมีปัญหา ถ้าอย่างนั้นทุกคนตรงนี้รวมถึงพี่ก็เป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมด เวพอนี่พี่ยังเข้าข้างมันอีกเหรอ ฮะ กูไม่ได้เข้าข้าง แต่ที่เจ๊พูดมันก็ถูก ไม่ได้มีแค่เจ๊คนเดียวที่เข้าถึงรถเบฟได้อะ ใช่พี่เว ผมว่าพี่ใจเย็นๆ เราตรวจสอบให้ชัดๆก่อนดีกว่าไหมพี่ บ้า นี่พวกมึงก็ไม่ ๆ เชื่ อะ อ ลัน กูเหรอ เจมส์น่ะ ต้องรอให้มันเกิดเรื่องเลวร้ายมากกว่านี้หรือไงฮะ ไม่ใช่ไม่เชื่อพี่ แต่เราจะทำอะไรโดยไม่มีหลักฐานไม่ได้ แล้วถ้าผมมีหลักฐานล่ะ ดีนเธอทำเองหรือเปล่าหรือเธอไปใส่ร้ายเขาหรือเปล่าเนี่ยห่างมันโผล่นะห่างมันโผล่คิดว่านี่คงจะเป็นหลักฐานที่มัดตัวไอ้เจฟได้นะครับ หลักฐานมันชัดขนาดนี้แล้วอะมีอะไรอยากจะแก้ตัวอีกไหม ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมแค่จูนรถให้พี่เบฟใหม่แค่นั้นเอง ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วทำไมต้องแอบไปทำอะไรลับๆล่อๆตอนกลางคืนด้วยอะ ก็ผมเพิ่งได้วิธีมาใหม่ แล้วไม่อยากเสียเวลาเพราะมันใกล้จะแข่งแล้ว พอได้แล้วเว ลุง ผมไม่ได้ทำ ลุง แล้วมึงมีหลักฐานยืนยันเหรอว่ามึงไม่ได้ทำแค่คำพูดมันเชื่อใจไม่ได้นะเว้ย เนี่ยอย่าโยนแล้วแต่โยนแล้วเนี่ยเธอแน่ๆเลยดีน เอาเป็นว่า ตอนนี้แกเก็บของออกจากอู่ไปก่อนแล้วกัน ผมบอกว่าผมไม่ได้ทำไง ลุงไม่ได้ยินที่ผมพูดเหรอ ใครส่งมึงมาวะ ฮะ มึงเป็นสายให้พวกเลสซิ่งใช่ไหม ผมสาบานว่าผมไม่ได้ทำจะให้ผมออกจากอู่ก็ได้ แต่ผมจะไม่รับผิดในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำเด็ดขาด ส่วนลุง ถ้าไม่เชื่อใจผมอะก็ไม่ต้องบอกว่าผมเป็นน้องอีกเด็ดขาด มองเป็นแฟนไปเลยรอบเนี้ย เจ๊ไม่ใช่พวกเลสซิ่งหรอครับ เราต้องมาเฉลยว่าความจริงมันคืออะไร เธอต้องคุยได้เธอต้องบอกความจริงได้แล้ว ครับ ผมกับเจ๊เป็นพี่น้องกัน เจ๊เป็นน้องชายผมเอง ฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้ว น้องชาย แกสองคนพูดเรื่องอะไรกันวะ ผมกับเจ๊เป็นพี่น้องกัน ถึงแม้ว่าเราจะคนละสายเลือดอะ อืม แต่เราก็ถูกเลี้ยงแล้วก็โตมาด้วยกัน ลูกพี่ลูกน้องจริงๆด้วย เจ๊เป็นครอบครัวคนเดียวที่ผมมี หรือจริงๆแล้วหนีมาจาก ผ บ้าน ม นั่น ขอ เหร ยืน อ ยัน ว่าเจ๊ไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องรถคว่ำของพี่เบฟแน่นอน เป็นพี่น้องกัน แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก แบบนี้มันตั้งใจปกปิดนี่หว่า ก็ถ้าผมบอกเป็นพี่น้องกับชาลี ลุงก็จะมองว่าผมกะใช้เส้นเข้าทีมนี้ใช่ไหม ลุงก็คงจะดูถูกฝีมือ ไม่ยอมให้ผมทดสอบฝีมือตั้งแต่แรก เหตุผลอ่อนไป ทั้งที่ผม ไเชื่อ ตั้งใจจะขอฝึกงานที่นี่ เพราะอยากทำงานกับทีม X Hunter จริง แล้วยังไงวะ เธอโกหก เป็นพี่น้องกันแล้วยังไง หลักฐานของไอ้ดีมันก็หนาแน่นขนาดนี้แล้วอะ อืม มึงจะปฏิเสธอะไรอีก อืม หรือมึงก็ร่วมมือกับมันด้วยเหรอ ดีนเธอนั่นเอ มีบางค ง นแอบดัดแปลงรถพี่เบฟจริงๆแบบที่พวกพี่คิดนั่นแหละ เพียงแค่คนนั้นไม่ใช่เจฟ น่าจะเป็นคนนอกที่แอบเข้ามาในพิษมากกว่า หรอหลังมันดีเลยนะ
เห็นแบบนี้แล้วอ่ะ เจฟคงหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยใช่ไหมครับ เจฟเดี๋ยวดิ ลุงง้อเลย ลุงต้องไปง้อเลย เจฟเดี๋ยวดิ เจฟเดี๋ยวก่อนดิ เจฟ ต้องเป็นเรา ให้ พี่ คน น้อ อื่ ง นได้ขอโทษก่อนดิ มันต้องเป็นเราพี่น้องอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ให้ผมออกจากอู่ก็ถูกแล้ว เพราะทุกคนไม่เชื่อใจผม ผมคงทำงานต่อที่นี่ไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวดิ แต่คลิปไอดีนมันดูน่าสงสัยจริง ๆ นี่หว่า แล้วเกิดเรื่องกับเบฟขนาดเนี้ย ทุกคนมันก็เลือดร้อนกันหมด รวมถึงฉันด้วย ผมดึงกล่อง ECU ออกมาจูนเฉยๆช่างที่ไหนก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นน่ะ พี่ดีนกับพี่เวย์ก็แค่ไม่ชอบช่างอย่างผม แต่เราชอบนะ เดี๋ยวฉันจะให้พวกมันมาขอโทษแก แต่เอาตรงๆนะเจฟ มันก็เป็นความผิดของพวกแกคนละครึ่ง ที่ผ่านมาแกก็ทำตัวน่าสงสัยเหมือนกัน เข้ามาก็ทำตัวเงียบๆ ไม่สูงสิงอะไรกับใคร คุยแค่กับไอชาลีคนเดียวทั้งอู่ มันก็ไม่แปลกหรอก ถ้าคนอื่นจะไม่ไว้ใจหรือไม่เชื่อใจแก บางทีแกก็ต้องยอมรับนะเจฟ ว่าแกไม่เอาใครเลยทำอะไรอยู่คนเดียว ไม่สูงสิงกับใคร แล้วแกหวังจะให้คนอื่นเข้าใจแกทุกอย่าง มันจะเป็นไปได้ยังไง สมเป็นหัวหน้า พูดดี งั้นผมเป็นคนผิดใช่ไหม ผมขอโทษแล้วกัน มันไม่ใช่อย่างนั้นดิเจฟ ไม่เป็นไรครับลุงไม่ต้องพูดหรอก ปัญหามันอยู่ที่ผม วันนี้ผมจะกลับไปพักก่อน เดี๋ยวผมจะกลับมาเคลียร์ของจากอูอีกที เจฟ เดี๋ยวดิ น้องยังงอนอยู่ไม่โอเค โชว์รถเขานิดนึง โชว์รถนิดนึง ถอยดีถอยนุ่ม เอาหัวขึ้นไป ถ้าปวดหลังยังมาบ่นกูนะมึงเพิ่งแข่งเสร็จทำไมไม่กลับไปนอนที่บ้านวะ ถ้ากูกลับไปนอนที่บ้านแล้วใครจะอยู่ดูแลมึงวะ นี่กูอยู่ด้วยไม่ดีกว่าไง มันก็ดี แต่กูก็เกรงใจมึงปะวะ ไอ้เบบนี่มึงรู้จักกูมากี่ปีแล้วเนี่ยฮะ ถ้ามึงจะเกรงใจกูจริงเนี่ย มึงคิดได้ตั้งนานแล้วปะ ก็จริงนะ งั้นกูไม่เกรงใจมึงแล้ว แล้วก็ช่วยมันนวดขาให้กูด้วย กวนตีนแล้วมึงอะ อุ้ย กูป่วยนะเว้ย แรงดีขนาดนี้กูว่าเดี๋ยวก็หายแล้วมั้ง แล้วที่อู่เป็นไงบ้างเนี่ย ก็หลายเรื่องว่ะ นี่มึงรู้แล้วใช่ป่ะว่าไอ้ชาลีเด็กมึงอะเป็นพี่ชายของไอ้เจฟอะ ฮะ ชาลีอะนะ ไปหึงเขาไว้เยอะซะด้วย นี่แม่งก็ปิดบังเรื่องนี้กับมึงด้วยเหรอวะ มันเพิ่งบอกคนที่อู่ว่ามันเป็นพี่น้องที่โตมาด้วยกันอะ งั้นที่ไอ้เจฟชอบไปทำอะไรกับชาลีด้วยกัน2 คนมันก็เป็นเพราะเรื่องนี้เหรอวะ ตาวาวเลยนะ
เวกูไม่น่าบอกเลยเวแบบกูคิดกูไม่น่าบอก มึ เลย งยังจะไปเข้าอกเข้าใจอะไรมันอีกเหรอวะฮะไอ้เว็บมึงคือคนที่ใกล้ชิดมันที่สุดนะเว้ยมันยังปิดบังมึงเลยนี่กูพูดจริงๆนะถ้าเรื่องเนี้ยมันยังปิดบังมึงได้เนี่ยเรื่องอื่นมันก็โกหกมึงได้ ตอนนี้มึงควรจะเชื่อใจแค่กูกับพี่อรันเท่านั้นนะเว้ย อัลฟาพลังเซียม กูรู้ ไม่มีใครห่วงกูเท่ามึงแล้ว มึงก็รู้ว่ากู กูง่วงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอยากนอน เขาเดินเข้ามาให้ยืนตรงนั้น ฝันดีนะมึง ทั้งที่ก็ควรเป็นฉันที่ได้ยินข้างเธอตรงนั้นก็กลายเป็นเขา แฮปปี้ละ ข้างเธอ ไม่แฮปปี้ละ ไม่ค่อย อันนั้นเครียดละไม่น่าบอกเลย แต่รู้สึกดีและ เธอมีพลังเซียมอยู่แต่เธอเซียมผิดจุดเธอไปเซียมปุ๊บเขารู้เรื่องเลยเห็นไหมล่ะ ในหัวใจ ไปบอกเขาว่าเป็นพี่น้องกันจบเลย ที่มีแต่หัวใจ ใส่พลังเซียมแล้วนะ คนของเธอที่เป็นคนดีของใจยังไง พี่จะโมโหไล่ผมกลับคอนโดก็ได้นะ แต่รอให้ถอดเฟือกออกก่อนได้ไหมอะพี่เคลื่อนไหวลำบากแบบเนี้ย พี่จะดูแลตัวเองได้ยังไง ช่วยอย่าดื้อได้ไหมครับ กูไม่ได้ดื้อ กูแค่หิว จะไปหาอะไรกินอ่ะ พี่ไม่ต้องไปหรอก ในตู้พี่อะแทบไม่เคยมีอะไรเลย ไม่รู้จักดูแลตัวเองซะบ้าง ถ้าพี่ไม่มีผมนะ พี่ได้อดตายแล้ว โอ้ยโทมุนคุณ เดี๋ยวพี่ไปนั่งก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมพาไปนั่ง ไป พี่รอผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะไปทำกับข้าวให้ ผมเตรียมของไว้แล้วอ่ะ ไม่เผ็ดรสอ่อน เหมาะกับคนป่วยอย่างพี่ ปกติมึงทำข้าวกินเองเหรอ หรือว่าทำให้เจฟกิน ปกติอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยทำหรอก แต่ที่ทำให้พี่อ่ะผมก็ก๊อปจากเน็ตมาทั้งนั้นแหละ เหรอ นึกว่าต้องทำให้น้องชายกินสิ พี่รู้เรื่องนี้แล้วดิ ข่าวไว้ดิงั้นพี่ไม่ชอบเหรอ ที่ผมเป็นพี่น้องกับเจฟอ่ะ กูไม่ได้อะไรสักหน่อย แค่รู้สึกว่าทำไมพวกมึงสองคนต้องปิดบังอะไรเรื่องแค่นั้นด้วย มันเหมือนปั่นหัวคนอื่นอยู่อะเข้าใจไหม ผมแค่ไม่คิดว่าทุกคนจะอยากรู้อะอีกอย่างเจ๊เป็นคนขอให้ผมไม่ให้บอกอะไม่งั้นผมจะปิดบังเรื่องนี้กับพี่ทำไมอะเด็กเบฟจะกล้ามีความลับกับเบฟเหรอครับ แต่เธอปิดบังเรื่องจุดประสงค์แท้จริง แต่ นะ ก็ ว่ามา ไม่ ทำ รู้ ไม นะ ตอนเนี้ยผมจะยังได้เป็นเด็กเบฟอยู่หรือเปล่าอะที่อยู่ดีๆพี่ก็ไม่ต้องการผมขึ้นมาทั้งที่มันก็เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดเองอะผมไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย โอ้ยออนจัง อ่ะ มือนี้ไม่ต้องกินแล้วล่ะ พอ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำละ กินน้องแทน อิ่มเหมือนกันขนาดเจ็บขานะ
จ็บขานี่ทำได้ไหมฉันดูสิอ่ะ พี่ยังเจ็บอยู่ เออ ออกแรงเยอะไม่ได้หรอก ผมเป็นห่วง กูไม่จำเป็นต้องออกแรงนะ พอที่เป็นพระเอก ให้ผมออกแรงแทนก็ได้ครับ ใช่แล้วเธอเป็นผัวพระเอกป่ะยาวจ้ะกินอีกทีมื้อเย็น พวกเลสซิ่งไม่สนใจทีมอื่นเลย เอาแต่ใช้เทคนิคตามประกบสกัดเบฟอย่างเดียว ตั้งแต่มีคิมมาเสริมทัพอะการขึ้นนำหรือว่าการแซงทางโค้งก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก แล้วแมตช์หน้าเบฟก็ลงแข่งไม่ได้อีก มันก็แค่ชั่วคราวแหละพี่แต่พี่ก็หายเชื่อผม อดทนหน่อยนะพี่ ถ้าฝืนแล้วเดี๋ยวยิ่งแย่ กูไม่ได้หงุดหงิดที่ไม่ได้ลงแข่ง แต่ประเด็นคือกูไม่อยากให้เลสซิ่งไม่ได้แชมป์อ่ะไม่เหมือนทีมเราโดนเหยียบหน้า ก็นั่นแหละประเด็น ตอนนี้ทีมเราก็เหลือแค่เวคนเดียวที่ลงแข่งได้ คงต้องมาคุยเรื่องแผนการแข่งแล้วก็เทคนิคใหม่ทั้งหมด แชมป์ปีเนี้ยก็มีทางเดียว ต้องฝากความหวังไว้ที่เว กูรู้นะเว้ยว่ามึงกดดันอะแต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกพี่ ถึงฝีมือผมจะไม่เก่าเท่าไอ้เบบเนี่ยแต่ผมจะพยายามเต็มที่ ไอเว กูขอโทษ ยังไงกูก็ฝากมึงด้วยแล้วกัน ชาลี ครับ มาช่วยหน่อย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ไปดูแลพี่เบฟด้วย ไปแล้วนะ ครับผม จะไปส่ง เจอกันพี่ ไม่น่าไปบอกว่าเป็นพี่น้องกันเลยคิดในใจเสียงในหัว มึงมาที่อู่กูทำไม ถ้ามึงจะมากวนตีนมึงก็กลับไปเถอะพวกกูไม่มีเวลาเล่นด้วยหรอก กูมาเยี่ยมเพราะเป็นห่วงมึงจริง เป็นห่วงเหรอ เป็นห่วงขี้ยอะไร มึงดีใจแล้วสิไม่ว่า กูไม่ดีใจหรอก กูตั้งตารอที่แข่งกับมึงอยู่ทุกวัน มึงมาเจ็บแบบเนี้ย ก็เหมือนกูเสียเวลาเปล่า ทีมมึงไม่ไหวเลยนะ ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้กับรถได้ยังไง เป็นกูเจอทีมงานช่วยแบบเนี้ยกลัวเรื่องไปแล้ว ไม่ต้องรบกวนนักแข่งทีมอื่นมาเป็นห่วงกูหรอก ทีมกูไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาที่เกิดจากคนนอกเข้ามาตุกติกมากกว่า เรื่องแบบนี้มึงก็น่าจะรู้ดีนะใครถนัด คนอย่างกูมีศักดิ์ศรีมากพอ ไม่มีใครทำเรื่องสกปรกแบบนั้นหรอก ต่อให้ตัวเองไม่กล้าทำอ่ะ แต่ยืมมือคนอื่นทำมันก็เหี้ยพอกันนะ ไม่ถึงอะไร วินเนอร์มันก็ยืนยันว่า มันไม่ได้ทำ ไอ้วินเนอร์เนี่ยนะ ใครๆเขาก็รู้มันดีแต่ปาก แต่ถ้าเป็นไอ้เฮียโทนี่เนี่ย ก็ไม่แน่ มึงไม่รู้ละสิว่าหมาแก่อย่างมันทำอะไรได้บ้าง
ครับพี่อรัน วันนี้เจฟเข้ามาเหรอ ใช่ครับ เข้ามาเมื่อเช้า แต่เข้ามาแป๊บเดียวก็ออกไปเลย เก็บของไปหมดเลยครับ ขอบใจมาก พี่อารันต้องไปงอน้องเราล่าเฮ้ยบอกเลยเหรอ ก่อนหน้านี้ก็มีเด็กที่ใส่แว่นมาเอาคลิปไปแล้วนะครับ ใครคนนี้คือใคร พอจะมีกล้องมุมอื่นที่จับภาพคนคนนี้ได้บ้างไหมครับ ไม่มีนะครับ ทุกกล้องที่จับภาพได้ คนนี้เขาเดินหลบไปหมด เหมือนรู้ว่ามีกล้องอยู่ตรงจุดไหนบ้าง ผมเห็นข่าวแล้วนะครับ ทีมของคุณเกิดเรื่อง นักแข่งตัวท็อปบาดเจ็บแบบนั้นนะรอบหน้าคงลงแข่งไม่ได้ถ้าของคุณจะแก้เกมยังไงล่ะ เบฟบาดเจ็บจนลงแข่งไม่ได้ก็จริงครับ แต่ทีมเราก็ยังมีนักแข่งฝีมือเอลิสอยู่ นี่ครับ เวรุ่นเดียวกับเบฟฝึกมาพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับคุณพีทยินดีที่ได้รู้จักนะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากดูแลผลประโยชน์ของ Beyond Group ให้ด้วยนะครับ ครับ ยังไงผมก็ทำเต็มที่อยู่แล้วครับ แล้วเรื่องรถที่มีปัญหาแบบนั้นล่ะ พวกคุณหาสาเหตุเจอแล้วหรือยัง ยังหาตัวคนร้ายไม่ได้ครับ แต่ก็พอจะเดาออกได้ว่าเกิดจากอะไร ตอนแรกผมก็แอบกังวลว่าทีมของคุณน่ะจะเลี้ยงหนอนเอาไว้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ก็ระวังตัวหน่อยแล้วกัน ดูท่าคนที่ทำคงไม่หยุดเร็วๆนี้ ผมก็ห่วงเรื่องนั้นอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อเวลาให้คุณสักหน่อยแล้วกันนะคุณอารัน อย่างน้อยผมจะทำให้เขายุ่งเรื่องอื่น จนไม่มีเวลามาสนับสนุนทีมเรซซิ่งสักพัก จะเป็นพีทเวย์หรือเปล่า เฮ้ย นี่มึงรู้ได้ไงกูชอบใช้ยี่ห้อเนี้ย กูไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะ ทำไมจะไม่รู้ล่ะครับ ก็ผมเป็นเด็กเบฟนี่นะ แสดงว่ามึงขโมยใช้จนหมดเลยใช่ไหมเนี่ย หลอดเก่ากูเพิ่งซื้อมาเอง หมดอีกแล้ว ก็มันใช้แล้วสดชื่นอ่ะ อ๋อเหรอ สดชื่นจริงป่ะ วันหลังผมซื้อมาตุนไว้เยอะๆเลยดีไหมพี่ โอเค ไปได้แล้วจะอาบน้ำ อีพีนี้แทรกจุกๆนะโตโยต้าเอ่ยเจเดนเอ่ยโอ้ทำให้หุ้นตกเหรอ เรื่องที่ฉันสั่งไว้เป็นยังไงบ้าง ทางนู้นปฏิเสธมาครับ ปฏิเสธเหรอ เป็นไปได้ยังไง ทุกครั้งที่มีการประมูลเราก็ล็อบบี้กับคนนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าครั้งนี้เขาเปลี่ยนคนดูแล ยังเป็นคนเดิมครับ แต่เหมือนครั้งนี้เขาแจ้งมาว่าไม่ได้มีแค่เราที่เสนอเงินไป ทาง Beyond Group เองก็เสนอเงินมาไม่น้อยเหมือนกันครับ ผมว่าครั้งนี้เราคงล็อบบี้ยากแล้วครับ แล้วเขาบอกไหมว่าต้องการเท่าไหร่ 3 เท่าจากคราวก่อนครับ แต่ผมเกรงว่าเงินสดมากขนาดนั้น เราจะหาไม่ทัน
งั้นก็สั่งระงับเงินที่จะให้ทีมเลดเลสซิ่งแล้วโยกเงินไปให้มันซะ แต่ท่านครับ นี่เป็นช่วงตัดสินแชมป์เลยนะครับ ก็ช่างหัวมันสิ ฉันไม่ได้สนใจแชมป์กิ๊กก๊อกอะไรนั่นหรอก ยังไงทีมรถแข่งเนี่ยมันก็ทำเงินให้ฉันได้ไม่เท่าดิวตี้ฟรีแกไปทำตามที่ฉันบอกก็พอ ครับ อ๋ออีกอย่าง ฉันไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับแหล่งทำเงินของฉัน แกช่วยหาทางจัดการให้มันพ้นหูพ้นตาฉันสักที ครับ โอ้โหเป็นเด็กที่โดนทำร้ายมาตลอด โอ้โหน่าสงสารเคนตะอ่ะเคนตะเขามีคู่นะเนี่ยสงสาร คุณพีทเริ่มออกโรงแล้วเหรอ คุณพีทครับ ผมติดต่อกับสายของเราที่เป็นตำรวจแล้วนะครับ เรื่องคนที่มาก่อเรื่องกับรถของพีทเบฟนะครับ เขาบอกว่าอยู่ๆพวกมันก็หายตัวไปอย่างไม่มีร่องรอยเลยครับ เหมือนกับพวกมืออาชีพมาก ก็ไม่เห็นน่าแปลกใจอะไรเลย ๆ แล้วแบบนี้คุณพีทยังจะให้ผมสืบต่อไหมครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะได้ตัวมันมาไหม ไม่ต้อง แค่นี้มันก็ชัดอยู่แล้ว ว่าเป็นฝีมือหอยโทนี่แน่ เราจะเอาคืนมันด้วยการประมูลนี่แหละ ดูเหมือนว่าคุณพีทจะมีอะไรที่แค้นคุณโทนี่เป็นการส่วนตัวนะครับ อดีตที่ก้าวผ่านไม่ได้ มันก็มีแต่ต้องกลับมาสะสางให้จบก็เท่านั้น ผมกับโทนี่เรามีอดีตร่วมกันเยอะเลย ครับ โอเคงั้นคุณกลับไปก่อน ฝากบอกลูกน้องโทนี่ที่นั่งอยู่ข้างหลังตรงนั้นด้วย ว่าไม่ต้องมาเฝ้าผมหรอก ถ้ามันอยากรู้อะไรมากนัก ก็ให้เจ้านายมันมาคุยกับผมเองเลย ได้ครับ นี่อย่าเพิ่งรีบร้อนสิครับ เพิ่งถอดเฟือกได้ไม่นานแบบเนี้ย ก็กูเบื่อเลยอยากมาฝึกเดินเล่นนะ ช่วงเนี้ยพี่เลิกใช้งานผมไปก่อน เดี๋ยวเจ็บซ้ำแล้วจะยุ่งเอา ตอนนี้มึงมาตอนไหนเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปไหนนี่ครับ เมื่อคืนผมก็นอนค้างที่นี่ ไม่ใช่กูหมายถึงว่าตอนที่มึงมาประคองกูอะมึงมาตอนไหน ไม่ได้ยิน ทำไม นะ เซนส์กูถึงไม่รู้สึกว่ามึงมาเลย ไม่มีสัมผัสเหรอ สัมผัสไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนะสัมผัสหายไปเหรอ มา เฮ้ย พี่เบสพี่ เจ็บไหมครับ สัมผัสหายไปอ่ะ ทำไมกูไม่รู้สึกอะไรเลยวะ เซนส์กูหายไปไหนหมดอะ อย่าคิดมากเลย พี่เพิ่งหายมาเจ็บเองนะ ผมว่าถ้าร่างกายพี่อะหายปกติ ความสามารถพวกนั้นผมค่อยๆกลับมาเองแหละ ไม่เกี่ยวไหมกับขาเจ็บอ่ะ
นี่มึงจะบอกว่าเซนส์มึงหายไปหมดเลยเหรอ ใช่ ทั้งการมองเห็นเสียง หรือแม้แต่ตอนนี้ผมแยกกลิ่นอัลฟาไม่ออกด้วยซ้ำแต่พี่อย่าไปบอกไอเวเรื่องที่เซนต์ผมหายนะ ผมอยากให้ช่วงนี้มันโฟกัสเรื่องแข่งมากกว่า โอเค พี่เบฟพี่มาทันเวลาผมทำอาหารเสร็จพอดีเลย พี่เบฟพี่ยังเครียดเรื่องเซนส์อยู่เหรอ กูแค่เครียดที่กูไม่รู้ว่าร่างกายกูเป็นอะไรมากกว่า มันแค่รู้สึกไม่เหมือนเดิมอะ พี่กลัวว่าพี่จะกลายเป็นแค่คนธรรมดาเหรอ กูแค่ไม่รู้ว่ากูจะมีค่าไหมถ้ากูกลายเป็นคนธรรมดาขึ้นมาจริงๆ พี่เบฟถึงพี่จะไม่มีเซนส์พิเศษอะหรือไม่มีอะไรเลยอะแต่พี่ก็คือคนพิเศษสำหรับผมเสมอนะ จะเอาอะไรเนี่ยอวยบี้ พี่จะว่ายังไง ถ้าผมจะขอลงแข่งซีซั่นที่เหลือแทนพี่อะ มึงเนี่ยนะ ผมไปคิดมาแล้ว ถ้าอย่างน้อยพี่จะเสียตำแหน่งแชมป์ให้ใครสักคนเนี่ยมันคงจะดีกว่าถ้าตำแหน่งนั้นเป็นของเด็กเบฟอย่างผม หรือว่า มึงรู้ไหมมึงพูดอะไรออกมา ชาลี มันไม่ง่ายเหมือนที่มึงไปซ้อมกับกูที่สนาม ชาลีพลังดูดพลังคนอื่นเหรอ ถึงผมจะไม่ได้แชมป์อะแต่ผมอะก็ไม่ยอมให้พวกเลสซิ่งมันได้แชมป์ไปง่ายๆเหมือนกัน ก็ได้ ถ้ามึงจะลงแข่งแทนกูเนี่ย มึงต้องซ้อมหนักกว่าเดิม 10 เท่า ผมพร้อมครับ เชฟ เชฟ ดี เชฟ เกาะซ้ายไว้ เกาะซ้าย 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 แม้จุดหมายสูงแค่ไหนพร้อมพุ่งใส่จะท้าชนทุกเส้นชัยไม่กลัวไม่เกรงสิ่งใด เฮ้ย ชาลีอะไรของมึงเนี่ย ขอโทษครับพี่เบฟ นี่มึงอยากแข่งแทนกูใช่ปะกูถามว่ามึงอยากแข่งแทนกูใช่ปะ ครับพี่ งั้นมึงไม่ต้องขอโทษกู มึงแค่ต้องทำให้ได้ ต่อ shift down shift down ไม่ใช่ up เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ เหมือนเดิมครับป้า อะไรของมึงเนี่ย ก็ผมเห็นแผลพี่เริ่มแห้งแล้วอะทาไว้หน่อย เดี๋ยวเป็นรอย นี่คืออันนี้คือเข้าด้วยหรือเปล่าโฆษณาด้วยเปล่า3 ตัวเลยเหรออันนี้3 ตัวเลยเหรอ เขาดูแลดีจัง น่ารักจัง น่ารักก็รักเยอะๆสิครับ ดูผมให้น้อยๆหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนี้มึงกล้านะชาลี ก็แก้มพี่หน้าหอมนี่ เป็นไรทำหน้าหมางง ผมแค่แปลกใจอะไม่คิดว่าพี่เบฟจะกินร้านแบบเนี้ย กูไม่ได้เกิดมารวย แล้วกินหรูหราได้ทุกมื้อนะเว้ย
ร้านธรรมดากูก็กินได้ ร้านเนี้ยกูกินตั้งแต่สมัยที่กูซ้อมกับพี่อรันแล้วปากท้องกับป้าเขาประจำ แล้วพี่เข้าทีมกับพี่อรันตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ ไหนมึงบอกมึงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับกูไง เป็นแฟนคลับไม่ใช่เหรออย่าบอกนะมึงโกหกกูอะ บางอย่าง หาจากอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ชัวร์ถ้าถามเจ้าตัวหรือเปล่า ผมก็แค่อยากให้พี่เล่าให้ฟังอ่ะ ตอนนั้นกูอายุ18 ตอนที่กูออกมาจากบ้านตระกูลเฉินพี่ยังรับสมัครช่างอยู่ป่ะครับ ทำอะไรเป็นบ้างอะ ไม่เป็นเลยครับ เดี๋ยวเช็ดล้อให้สะอาดนะ มีน้ำยากับฟองน้ำอยู่ตรงนั้นอะ โอเคครับ โอ้โหเฮ้ย ขอโทษครับพี่ เฮ้ยไม่เป็นไร ไง อยากเป็นนักแข่งเหรอ ใช่ครับ ลองสตาร์ทดูดิ จะดีเหรอพี่ ลองดู3 ปุ่มนั้นน่ะ อันนี้เหรอครับ นับตั้งแต่นั้นน่ะ กูก็ซ้อมแบบนั้นทุกวันทุกคืน ไม่เคยหยุดเลย เป้าหมายของกูมีอย่างเดียวคือ เป็นที่ 1ให้ได้ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน กูก็ทำได้หมดแหละ มาแล้ว มา มึงครับ มองกูทำไม ก็พี่เก่งนี่ ทุกวันเนี่ย ผมก็ยังเห็นพี่ซ้อมหนักอยู่ตลอดเลย พี่นี่สุดยอดเลย มึงอยากเป็นแชมป์อ่ะ ก็ต้องซ้อมหนัก แต่พี่ไม่เห็นต้องซ้อมหนักขนาดนั้นเลย ถึงพี่ไม่ลงแข่งซีซั่นเนี่ยนะ พี่ก็ยังเป็นตัวท็อปของวงการวะ มึงไม่เข้าใจหรอกชาลี กูเสียที่ 1ไปไม่ได้ เพราะถ้ากูไม่เป็นแชมป์เนี่ย ชีวิตกูก็ไม่เหลืออะไรเลย คนจะเป็นที่ 1ตลอด ผมเข้าใจ ผมก็โตมาคนเดียวเหมือนกันอะผมอยากให้พี่รู้เอาไว้นะว่าตอนเนี้ยพี่มีผมอยู่ข้างๆแล้ว แล้วผมก็ไม่อยากให้พี่คิดว่าโลกเนี้ยมีแค่พี่คนเดียวอีกต่อไปแล้วอะ มึงนี่มันน่ารักเกินไปแล้วนะฮะ อยู่ข้าว กินดิ ทุกคนคงพอรู้สถานการณ์ของทีมเราดีนะ ตอนนี้รายการที่เดอะฮอลโลเราเหลือนักแข่งแค่คนเดียว คือไอเว แต่ก็ยังโดนแผนบางรายของพวกมันเล่นงานอยู่ตลอด โอ้ยแล้วจะทำไงอะลุง ต่อให้พี่เวย์จะเก่งแค่ไหนอะเจอแบบเนี้ยก็ยากอยู่นะ ก็นั่นแหละ กูถึงเรียกทุกคนมาประชุมวันนี้ไง กูว่าจะดัน1 ในพวกมึงขึ้นมาแข่งรุ่นใหญ่ในรายการนี้ พวกมึงว่าไง
พวกผมเนี่ยนะลุง จะไหวเหรอ รุ่นเล็กผมยังไม่เคยได้แชมป์เลยนะ นั่นดิลุง แล้วลงแข่งกลางซีซั่นแบบเนี้ย พวกผมก็ตัวแถมชัดๆเลยนะ กูแค่อยากแก้เกมของไอ้ทีมนั้น อย่างน้อยมีพวกมึงเนี่ย คอยดึงตัวประกบออกจากทีมนั้น ไอเวจะได้ทำอะไรสะดวกหน่อย พวกมึงว่าไง ผมจะลงแข่งเองครับพี่ ดีนเธอดูรีบร้อนนะ มึงมั่นใจนะ มั่นใจครับ ขอแค่ให้ผมได้ลงแข่งในเดอะฮาร์โลอะให้ผมทำอะไรก็ได้ครับพี่ ถ้าไม่มีใครขัดอะไร กูให้ดีนลงแข่งนะ ผมมีคนนึงอยากลองเสนอดู ไอ้เบฟมึงมาทำไมวะ ไม่นอนพักอยู่บ้านอ่ะ พักจนเบื่อจะตายแล้วพี่ ให้ผมได้ออกมาข้างนอกมั้งเถอะ แล้วนี่พี่จะเอาคนมาลงแข่งแทนผมอะไม่คิดจะปรึกษาผมสักคำเลยเหรอ แล้วมึงจะเอาใครอ่ะ ทีมเราก็มีอยู่แค่เนี้ย หรือจะเอาไอ้น็อตหรือไอ้โซนิกไหม ผมไม่อยากรบกวนเข้ามา2 คนหรอก ปล่อยให้มันทำคอนเทนต์ไปเถอะ ก็ถ้ามึงไม่เอาไอ้2 ตัวเนี้ย มึงจะเสนอใคร ชาลี ไอ้เบฟนี่กูไม่เห็นด้วยนะเว้ย นักแข่งในทีมเราก็มีตั้งเยอะแยะ ถ้าจะเลือกใครสักคนมาแข่งแทนมึงเนี่ย ก็ควรเป็นคนในทีมหรือเปล่าวะ ก็ถ้าใครสักคนจะลงแข่งแทนกูเนี่ย ก็ควรจะเป็นคนที่อยู่ในระดับเดียวกับกูให้ได้ จริง ๆ กูเชื่อมั่นในตัวมึงนะไอ้ดีน แต่มันคงจะดีกว่าถ้าทีมเรามีตัวเลือกให้มากขึ้นกว่านี้ พี่รันว่าไง โอเค แต่กูไม่ได้ให้มันเข้าทีมง่ายๆนะเว้ย ก่อนเข้าโค้งต้องการระยะเบรกให้ดี ต้องไม่ผ่อนคันเร่งเร็วเกินไป มึงทำได้ชาลี มึงทำได้ เป็นไร ทำไมไม่ไปเตรียมตัว ผมกำลังจะไปแล้วพี่ มือสั่นขนาดนั้นนะมึงคุมพวงมาลัยไหวเหรอ ผมขอโทษครับ ผมกลัวจะทำพลาดอะที่สำคัญ ผมกลัวทำให้พี่ผิดหวัง ชาลี มึงไม่ต้องห่วงนะเว้ย โอเคไหม มึงแค่ทำแบบที่มึงซ้อมกับกูมาแค่นั้นนะโอเคไหม นี่มึงไม่เชื่อใจในครูฝึกเหรอ เชื่อสิครับก็โค้ชผมเก่งที่สุดในโลกอะ พูดเป็นเรื่อยอะมึงอะฮะ ชนะให้ได้ก่อนเถอะ มึงรู้ใช่ไหม ถ้ามึงแพ้มึงจะโดนอะไร ครับ แต่ถ้าผมชนะเนี่ย พี่จะให้อะไรผมไหม ให้อะไรเหรอครับ ให้ตัวยังได้อยู่แล้วอะเอาอย่างอื่นดีกว่า มึงชนะให้ได้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวกูบอกว่ามึงได้อะไร แพ้ก็ได้ชนะก็ยังได้ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมครับพี่อรัน พร้อมครับพี่ ดี งั้นก็เตรียมตัวเลย กติกาง่ายๆ ใครเข้าเส้นชัยก่อนชนะ ถ้าผมชนะชาลีได้ ผมจะได้ลงแข่งแทนพี่เบฟใช่ไหมครับ ใครบอกมึง2 คนว่ากูจะให้แข่งกันเอง ใครเอ่ย พวกมึง2 คนต้องแข่งกับเบฟ คนที่ชนะเบฟถึงจะมีสิทธิ์แข่งแทนมัน โอ้ยเบฟตอนนี้กระจอกแล้วกระจอกสัมภาษณ์หายหมดแล้วจบ ขอโทษนะครับพี่เบฟที่แพ้อะ เดี๋ยว กูบอกแล้วเหรอว่าให้มึงกลับอะต่อไปนี้กูสั่งห้ามไม่ดี ไม่ให้เข้ามาที่อู่หรือไปที่สนามซ้อม1 อาทิตย์ อย่างน้อยอะแกลองเปิดใจทำความรู้จักกับฉันจริง ๆ ก็ได้นะ กูไม่อยากให้มึงเป็นเด็กเวฟนะชาลีไอเวมึงเป็นเพื่อนสนิทของกูคนเดียวนะเว้ย มึงไม่รู้จริงๆดิว่ากูรู้สึกยังไงอะ โอ้ย EP หน้ามันเด็ด มันฉลองคริสต์มาสอะเนาะ มันก็ต้องเด็ดนิดนึง มันจะมาแบบเบาๆไม่ได้ มันต้องช่วงคริสต์มาสนะครับผม มันก็ต้องมีความเลิฟโอ้ย EP หน้าแบบคุณลุงคุณเจฟโอ้ยเชียร์มา EP นี้ก่อนนะครับผม ยังสงสัยดีนอยู่เลยอะเหมือนกับมีหลักฐานอื่นแล้วว่าเป็นคนอื่น แม้แต่คุณพีทบอกว่าได้ส่งคนไปสืบแล้วนะฮะไอคนพวกนั้นน่ะมันหายไปเลยเหมือนกับว่าคนที่มาทำที่มันก่อการร้ายขึ้นมาเนี่ยมันหายไปเลยหาตัวไม่ได้อีกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือรู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นคนอื่นเนาะแต่นี้รู้สึกว่ามีความตังหงิดว่าเป็นคนในอยู่แต่ตัวอย่างตอนหน้าเหมือนกับไล่ดีนออกไปคิดว่าดีนคงแบบมีความเกลี้ยกล่อมไม่พอใจบางอย่างเพราะว่าเราดูจากการที่ดีนเป็นตอนเนี้ยดีนรู้สึกจะไม่พอใจหลายอย่างและดีนมีความทะเยอทะยานสูงมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เริ่มไม่อยากอยู่ในทีมนี้แล้วเริ่มรู้สึกใจไม่อยู่กับทีมนี้แล้วเรารู้สึกว่าดีนจะเป็นตัวปัญหาประมาณหนึ่งเขาก็ได้โดนสั่งพักไป1 อาทิตย์แต่คงไม่ใช่เรื่องว่าเจอว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนที่ทำให้รถของตัวของเบฟแบบมีปัญหาเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นไปเนี่ยตัวของดีคงโดนไล่ออกไปเลยก็เลยคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องนั้นนะฮะแต่ก็ยังมีความรู้สึกลึกๆว่าดีนมันยังไงอยู่มันเหมือนจะเป็นตัวร้ายหรือจะเป็นอะไรได้ในอนาคตแต่อาจจะไม่ใช่คนที่ทำให้รถเบฟพังใน EP นี้ก็ได้นะฮะแต่ติดไว้ก่อนรู้สึกน่าสงสัยมากตัวละครตัวนี้นะฮะไม่ค่อยไว้ใจเลยโอเคมาถึงเวเนี่ยเนาะก็เขาก็น่าจะเป็นอัลฟาคนหนึ่งเหมือนกันหรือเปล่าอัลฟาพลังเซียมเหมือนที่บอกไปนะถ้าใครดูคลิปของนัดเดอร์ก็จะรู้ว่าพี่พูดไปว่ามันเป็นอัลฟาพลังเซียมคือพูดอะไรคนก็เชื่อบอกอะไรใครก็เชื่อนะครับผมบอกเบฟก็เชื่อพอแต่ความ EP เนี่ยด้วยความมีพลังเซียมไงบอกพลาดไปนิดนึงไปบอกว่าเธอรู้ไหมว่าตัวเจฟกับตัวของชาลีเขาเป็นพี่น้องกันเซียมผิดจุดครับผมเชื่อเลยอีกคนนึงก็มีความสุขเลยฉันเข้าใจผิดมาตั้งนานว่าเขาคิดว่าเขาเป็นอะไรกันสุขเขาเป็นพี่น้องผมก็เปิดใจเลยจ้ะไอ้ที่ปิดใจอยู่ก็เปิดใจเลยโอ้โหชาลีก็คือสบายเลยเบฟเปิดให้เข้ามาในชีวิตได้เหมือนเดิมก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเวนะฮะที่ไปบอกความจริงเรื่องนี้คิดง่ายไปนิดนึงแต่บอกไปแล้วนะเราจะสเกิมต่อว่าแต่เขาก็แบบว่าไม่ดูน่าไว้ใจนะเว้ยจะให้คนแบบไม่น่าไว้ใจแบบนี้มาอยู่ใกล้ตัวเราไม่ได้หรออะไรอย่างงี้เซียมแล้วแต่เซียมไม่สำเร็จแล้วไอ้คนนั้นเขาหลงแล้วเขาคลั่งรักไปแล้วเพราะ EP นี้เขาค่อนข้างจะคลั่งรักมากนะครับผมคุณเบฟเนี่ยเพราะชาลีเขาก็คลั่งรักกลับเหมือนกันเขาก็เอาใจเบฟสุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือต้องเข้าใจว่าไม่แปลกว่าทำไมเบฟถึงจะคลั่งรักชาลีนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะ2 คนดูแลกันด้วยนั่นแต่เรายังเชื่อว่าชาลีกับเจฟถึงเป็นพี่น้องกันก็จริงแต่การเข้ามาที่เนี่ยมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่มันมากกว่านั้นแน่นอนนะครับผมซึ่งเรื่องยังไม่เฉลยว่าคืออะไรแต่ต้องเป็นแผนการอะไรสักอย่างแล้วเราเริ่มเห็นแล้วว่าหรือจริงๆแล้วแผนการของพวกเขาคือการที่เข้ามาแข่งขันในนี้หรือการที่ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะทำอะไรบางอย่างไปอีกในอนาคตคือเรารู้สึกว่าการที่เขาเคลื่อนไหวเข้ามาอยู่ในตัวของทีมเนี่ยX Hunter เนี่ยมันต้องมีเหตุผลมากกว่าการที่
เอางี้ก่อนเราต้องพูดเรื่องนี้ก่อนเรารู้สึกว่าเด็กพวกเนี่ยเป็นคนที่หนีมาจากบ้านโทนี่ทางนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเบฟพีทน่าสงสัยมากเขาบอกมีอดีตกับโทนี่เราคิดว่าพีทก็เป็นเด็กที่เป็นอัลฟาคนหนึ่งที่หนีมาจากบ้านของโทนี่แต่ไม่รู้กันไปได้ดีได้ยังไงหรือไปแบบอยู่กับเป็นคนรวยได้ไงเนี่ยไม่แน่ใจ3เราว่าคนที่หนีมาอีกคนหนึ่งคือสองคนนี้นะก็คือตัวเจฟแล้วก็ตัวของชาลีแล้วว่า2คนนี้ก็หนีมาจากโทนี่เหมือนกันเพราะว่าเขามีคำประโยชน์ที่บอกเขาเป็นพี่น้องคนละสายเลือดกันแต่เลี้ยงโตด้วยกันมารู้จักกันมาเราคิดว่า2คนนี้ก็หนีมาจากบ้านโทนี่เพราะฉะนั้นเราว่าเฟิร์มแล้วเนี่ย4คนนี้อัลฟาแน่นอนที่มีพลังพิเศษอีกคนหนึ่งที่ก็จะเป็นอัลฟาที่มีพลังพิเศษก็คือตัวของเวแต่ยังไม่ได้เฉลยแล้วว่าเวก็น่าจะมีพลังพิเศษเหมือนกันแต่ไม่ใช่พลังเสี้ยมหรอกแต่เป็นพลังอื่นนะครับผมไม่รู้พลังอะไรต้องเก็บเวไว้คนหนึ่งแต่เวเนี่ยเราว่าเขาอาจจะมีซัมติงกับพีทก็ได้ในอนาคตนะแต่พีทเพราะตอนนี้พีทมันเริ่มเปิดตัวละครแล้วยังไม่ได้เข้ามาขนาดนั้นแต่คิดว่าน่าจะเป็นคู่ของเขาในอนาคตเหมือนกันนะครับผมมีโอกาสมากๆหรืออาจจะมีตัวละครอื่นอีกก็ได้ที่เข้ามาที่ยังไม่ได้เข้ามาที่เป็นคู่ของเวนะครับผมอาจจะมีอีกก็ได้แต่มีความน่าสงสัยอยู่ประมาณหนึ่งทีเนี้ยเราคิดว่าพวกเด็กพวกนี้มีโจทย์กับโทนี่ทั้งนั้นเลยว่าฉันไม่ชอบโทนี่อะไรก็ว่าไปทุกคนแค้นโทนี่หมดอย่างเบฟเนี่ยออกมาใช่ไหมออกมาแล้วก็มาเป็นนักแข่งรถคนอื่นแต่ละคนออกมาก็มีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันแต่เขาแค่ยังไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของเจฟและชาลีมันคืออะไรแต่เราแค่คิดว่ามันจะเกี่ยวกับโทนี่หรอมันอาจจะไม่เกี่ยวกับโทนี่ก็ได้นะแผนว่าเขาอาจจะไม่เกี่ยวกับโทนี่เลยก็ได้เพราะว่าตอนที่เขาเข้ามาแทรกซึมใน X Hunter เนี่ยมันก่อนที่จะโทนี่จะเอาเงินมาลงกับ Red Racing อีกเพราะฉะนั้นการที่เขาเริ่มแผนต่อไปเริ่มนู่นเริ่มนี่แสดงว่าเขาน่าจะเอา X Hunter เป็นเหมือนบันไดเพื่อไปสู่สิ่งใดสักอย่างหนึ่งซึ่งยังไม่แน่ใจมันคืออะไรนะครับผมแต่ดูเป็นการเข้ามาของทั้ง2คนที่ตั้งใจมากๆที่ต้องการจะอยู่กับ X Hunter ให้ได้เลยคิดว่า X Hunter น่าจะเป็นบันไดสู่อะไรบางอย่างซึ่งเดาไม่ออกว่าคืออะไรแต่ถ้าเป็นบันไดสู่โทนี่ก็จะมีความงงๆนิดนึงนะว่าทำไมถึงต้องเข้ามา X Hunter แต่ตั้งแต่แรกเขารู้อะไรมาก่อนหรอหรืออะไรแบบนี้ถึงต้องมาอยู่กับทีมนี้ทีนี้เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่รู้เนี่ยว่า2คนนี้เข้ามาด้วยประสงค์อะไรเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่า2คนนี้ต้องมีความเป็นอัลฟาแล้วต้องเป็นคนที่ตัวของโทนี่เรียงไว้ทีนี้แหละว่าดาวพลังอัลฟาเจฟพอรู้แล้วถูกไหมจับไปปุ๊บเห็นอนาคตช่วงสั้นๆเล็กน้อยๆของคนนั้นแต่ชาลีเนี่ยสิพลังอะไรแล้วขณะเดียวกันเบฟเองก็หมดพลังไปใน EP นี้ด้วยมันน่าสงสัยอยู่นะคนที่แค่โดนรถชนนะครับผมขาเจ็บขาแพลงมันไม่น่าจะพลังหายไปได้ถูกปะงั้นแสดงว่ามันต้องมีเงื่อนไขของพลังเหมือนกันว่าหายไปได้เพราะอะไร1มีความรักหรอเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาบอกเขาตัวคนเดียวมาตลอดไอ้การที่เขาตัวคนเดียวมันมาจากการที่ว่าเขาถูกเลี้ยงตั้งแต่เด็กจนอายุ18นะฮะและหนีออกมาเขาไม่เคยมีเพื่อนเลยเขาถูกเลี้ยงแบบเลี้ยงเดี่ยวไม่เคยมีเพื่อนไม่มีอะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เขามาเป็นทำงานในอู่รถเนี่ยแล้วก็เก่งขึ้นมาได้มีนู่นมีนี่ได้เพราะว่าเขาแข่งรถได้ที่1เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาคือเขาต้องแข่งรถให้ได้ที่1เพื่อจะได้มีตัวตนเพื่อจะได้รู้ว่าเขาเป็นใครเขาทำอะไรได้มันเหมือนเป็นการคอนเฟิร์มสิ่งที่อยู่ในใจเขาว่าเขาเก่งนะเว้ยเขาดีนะเว้ยเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันไม่มีใครอยู่กับเขาไม่มีใครชมเขารู้สึกเป็นคนโดดเดี่ยวงั้นความโดดเดี่ยวที่จะชดเชยได้คือความชนะอย่างเดียวเท่านั้นแต่พอตอนนี้ไม่มีชาลีแล้วมันเลยเหมือนกับจริงๆแล้วหรือโลกนี้ฉันต้องการชาลีก็ได้นะมีของที่ฉันต้องการเข้ามาอีก1อย่างแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นแชมป์ตลอดเวลาก็ได้เขาถึงยอมปล่อยพื้นที่ของเขาให้กับชาลีในการเป็นนักแข่งเขาถึงมีประโยชน์ด้วยว่าถ้าจะยอมให้ใครสักคนหนึ่งก็คงต้องเป็นชาลีถูกปะไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ตัวเขาก็คงต้องเป็นชาลีคนที่เขารักแต่ทีนี้แหละพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยความน่าสงสัยคือแต่เบฟทำไมถึงพลังหายไปเพราะมีความรักหรอหรือเพราะอยู่ใกล้ชาลีงั้นถ้าลองคิดกลับไปว่าชาลีมีพลังพิเศษเหมือนกันชาลีจะมีพลังในการดูดซับพลังคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมว่าชาลีจะเป็นนักแข่งรถแล้วมีโอกาสที่ชาลีจะขึ้นเป็นแชมป์ของการแข่งรถได้เลยคิดว่าอาจจะเป็นการปลดล็อกพลังพิเศษอะไรบางอย่างของชาลีหรือเปล่าและพลังนั้นอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการที่เขามาอยู่ใกล้ของเบฟและเบฟหมดพลังไปหรือเปล่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เฉลยนะครับผมและไม่แน่ใจว่าชาลีรู้เรื่องนี้อยู่หรือเปล่าอาจจะรู้อยู่ก็ได้และเป็นแผนของชาลีก็ได้การที่เขาเลือกจะมาอยู่ใกล้ชาลีแต่แรกอาจจะไม่ใช่จุดประสงค์ของการอยากเป็นนักแข่งรถก็ได้
แต่การที่อยู่ใกล้ชาลีแต่แรกโดยอ้างเหตุผลว่าผมอยากยืมรถพี่ไปแข่งรถเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดประสงค์จริงๆและการที่เขาเป็นแฟนคลับชาลีอ่ะและรู้ว่าชาลีมีอัลฟาที่พลังพิเศษแบบเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการมาเข้าใกล้ชาลีก็ได้นั่นคืออยากได้พลังของชาลีไปทำอะไรบางอย่างก็ได้นะพอคิดแบบเนี้ยมันก็ลงล็อกอยู่นะเพราะว่าการที่เขาจะไปแก้แค้นโทนี่หรืออะไรก็ตามหรือต้องการทำอะไรบางอย่างเขาอาจต้องการพลังของชาลีเป็นที่พึ่งก็ได้ซึ่งหมายความว่าเขาอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าเขามีพลังในการดูดพลังคนอื่นหรือเปล่าอันนี้พี่แอมคิดเองนะผิดเปล่าไม่รู้เดาไปก่อนนะครับผมแต่คิดว่ามันมีทรงว่าจะเป็นไปได้เพราะทำไมอยู่ดีพลังของเบฟมาถึงหายไปแสดงว่าชาลีมันต้องมีพลังในการดูดซับอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะฮะตั้งแต่เจอตัวของเบฟครั้งแรกเนี่ยเบฟไม่ได้กลิ่นชาลีเพราะฉะนั้นมันแปลไปได้ว่ามันดูดความสามารถของชาลีชาลีมันดูดความสามารถของเบฟไปจนเบฟมันเหมือนกับลดทอนพลังไปเวลาอยู่ใกล้ชาลีพออยู่ใกล้ๆนั้นมันถูกดูดไปพลังมันเลยลดน้อยลงพอลดน้อยลงก็เลยไม่ได้กลิ่นตัวน้องแบบนี้หรือเปล่าหรือเขามีพลังในการกดพลังตัวเองไว้พอมันเป็นไปได้2 อย่างไม่ดูดก็กดหมายความว่าเขากดพลังตัวเองไว้ได้หรือเขากดอะไรต่างๆกดกลิ่นตัวเองไว้ได้แล้วการที่เขากดกลิ่นตัวเองได้หรือกดพลังตัวเองได้เนี่ยมันทำให้เขากดพลังคนอื่นไปด้วยที่อยู่ใกล้ๆเขาทำให้เวลาคนอื่นที่อยู่กับเขานานๆแล้วพลังจะเริ่มหายไปแบบนี้หรือเปล่ามันจะมีตัวละครตัวหนึ่งเนาะถ้าใครเคยดู X-Men เนี่ยเวอร์ชันแรกๆเลยที่เป็นภาค3เนี่ยมันจะมีเด็กคนหนึ่งที่มีพลังในการกดพลังคนอื่นเขาจะเอาเชื้อของเด็กคนนี้ไปทดลองแล้วก็เอาไปยิงใส่คนอื่นให้คนอื่นหมดพลังหรือพลังความสามารถหายไปนั่นคือสิ่งที่มันเกิดที่มันเป็นกับชาลีหรือเปล่าคือชาลีมีพลังในการกดคนอื่นแล้วทำไมถึงสำคัญเพราะถ้ามีพลังแบบนั้นจริงๆเนี่ยถ้าคนสามารถเอาเลือดของชาลีไปวิจัยหรือพัฒนาต่อได้มันจะกลายเป็นตัวกระตุ้นทำให้สามารถที่จะกระตุ้นพลังก็ได้หรือจะไปกดพลังของคนอื่นก็ได้เป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมเด็กที่มีพลังอัลฟาก็ได้ชาลีเลยสำคัญก็ได้ก็ไม่รู้นะครับเลยเดาเอาว่าอาจจะเป็นแบบนั้นซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละคืออาจจะเป็นจุดประสงค์ของชาลีกับชาลีกับเจฟหรือเปล่าที่เข้ามาตรงนี้เพื่อต้องการพลังของเบฟแต่สุดท้ายพอเข้ามาแล้วมันก็เกิดเป็นความรักขึ้นมาก็เลยเป็นอินเลิฟเข้ามาทีนี้พอมาเรื่องของเจฟบ้างเจฟเนี่ยไม่ได้ทำผิดอยู่แล้วแต่เขาแค่รู้สึกว่าไม่เคยมีใครเชื่อใจฉันเลยฉันอยู่ที่ไหนก็ดูเป็นแกะดำเป็นคนที่แบบว่าไม่โอเคมันอาจจะติดมาจากเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้เลยคิดว่าเขามาจากบ้านเดียวกับชาลีแน่นอนคือบ้านของโทนี่แล้วพอเด็กคนที่หนีออกมาเขาไม่เข้าสกินชิปเพราะอะไรเพราะถ้าการจับตัวทำให้เขาเห็นภาพต่างๆเป็นเราคงไม่อยากให้มาโดนตัวเราบ่อยๆเนาะมันก็เคยมีความแบบตั้งกำแพงกับคนอื่นไว้ระดับหนึ่งแล้ว2คือเขาอาจจะอยู่ในจุดที่ตั้งแต่เด็กไม่เคยไว้ใจใครได้หรือไม่ควรจะไว้ใจใครทำให้เขารู้สึกระแวงกับทุกคนและไม่ไว้ใจใครซึ่งมันเป็นประโยชน์ที่ดีมากที่พี่อรันบอกว่าเฮ้ยก็เพราะมึงเป็นแบบเนี้ยคนอื่นถึงไม่กล้าเข้าหาถึงได้เป็นคนที่ถูกต้องสงสัยเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่น่าไว้ใจเพราะเธอไม่เข้าหาคนอื่นก่อนหรือเปล่ามันทำให้ตัวของเจฟสะอึกนิดนึงนะแต่ด้วยความอีโก้ของตัวเองหรือความโมโหของตัวเองอาจจะรู้สึกว่าไม่ฉันจะไปก็ได้พี่อรันมางอก็ไม่งอถึงEPหน้าได้ถึงขั้นต้องถือป้ายไปงอนะจ๊ะแต่ฉันเชียร์คู่นี้อลันเจฟไม่ได้เชียร์อะไรมากมายเลยไม่ได้เชียร์อลันเจฟหรอกจริงๆเชียร์อลันหล่อไปโดนลุงตกทำไงดี ก็รอดูแล้วกันว่า EP หน้าจะเป็นยังไงจะง้อสำเร็จไหมนะครับผมแล้วตกลงเนี่ยการแข่งขันเนี่ยดูแล้วทรงเนี่ยจะเป็นว่าเบฟชนะแล้วทำไมพี่อลันถึงยอมให้ตัวของชาลีเป็นนักแข่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้าเขาจะเฉลยว่าอะไรโอเคตอนนี้มันเริ่มเห็นทรงเขาแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและการที่พีทไปงัดกับโทนี่เนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนนะฮะโอเคก็รอรุ้นแล้วกันว่า EP หน้าเป็นอะไรแต่ EP หน้าเนี่ยเหมือนทุกคนเหมือนเตรียมตัวกันมาดีมากนะนี่ดูหลายเรื่องเนาะในแต่ละสัปดาห์เนี่ยดูทุกเรื่องเหมือนเตรียมตัวมาดีมากว่าอาทิตย์หน้าคริสต์มาสจะจัดเต็มจัดใหญ่นะฮะแต่ละคนนี่คือแบบตอนแบบพีคจะอยู่อาทิตย์หน้ากันทั้งนั้นเลยอาทิตย์หน้า EP 6เลยไงครึ่งเรื่องพอดีก็จะเป็นจุดพีคของพิทเบฟเหมือนกันรอดูแล้วกันว่าจะไปพีคแค่ไหนแต่ที่แน่วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามสิ่งทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับพิทเบฟ The Series วันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย